ย้อนกลับไปครับถึงความประทับใจของพี่น้องประชาชนในปีพุทธศักราช 2513 พระองค์พีระทรงชนะเลิศครับได้เหรียญทองกีฬาเอเชียนเกมครับในปี 1970 ในการแข่งขันเรือใบในปีพุทธศักราช 2566 หม่อมหลวงเวค่าพานุพันธ์หลานของท่านครับได้ชนะเลิศได้เหรียญทองเอเชียนเกมครับในปี 2023 ในการแข่งขันเรือใบเช่นเดียวกัน